สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะจะพามาทำเมนูนะคะที่ชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ยน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะนั่นคือเมนูผัดหมี่ซั่วนั่นเองค่ะเรามาเริ่มผัดหมี่ซั่วกันเลยนะคะเริ่มจากตั้งกระทะให้ร้อนค่ะใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมนะคะพอกระเทียมเริ่มหอมนะคะก็ใส่เห็ดหอมลงไปผัดค่ะตามด้วยเนื้อไก่นะคะเนื้อมันจะไม่สุกค่ะพอไก่เริ่มสุกนะคะเราก็จะใส่ผักลงไปค่ะด้วยแครอทนะคะก็ผัดค่ะเรามาปรุงรสกันนะคะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะตามด้วยน้ำมันหอยนะคะน้ำตาลทรายค่ะแล้วตามด้วยเส้นเลยค่ะก็ผัดให้เข้ากันนะคะโรยด้วยพริกไทยนิดหน่อยค่ะพอผัดเข้ากันดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะเดี๋ยวเราจะมาโรยพริกไทยอีกหน่อยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูผัดหมี่ซั่วนะคะวิธีการทำง่ายมากๆเลยละค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นันไปก่อนสวัสดีค่ะ